ได้เอาไอ้อูมาแม็กมาว่าถนนมันออกแบบเหมือนกันหมดจะเคยมาแล้วไม่เคยมาไม่เกี่ยวกันเหมือนกันเนาะถนนมันจะเหมือนกันหมดเลยอย่างเงี้ยไม่มีคิ้วทางบ้านเราก็มีอย่างเงี้ยมันไม่มีหลายทางแต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าถนนตรงไหนมันพังอะไรแต่มันก็มองเห็นตรงไหนดีไม่ดีเราก็มองเห็นถนนออกแบบเหมือนกันหมดอย่าไปบางคนไม่เคยมาไม่งงกงอะไรอย่างเงี้ยงงก็มึงไม่รู้จักถนนแต่คนขับรถมันรู้จักถนนเนี่ยมันจะถนนมันก็จะเหมือนกันตรงนี้ถนนไม่มีหลายทางนะเว้ยบ้านเรามีเหมือนกันเลยมันเป็นทางชนบทไม่มีหลายทางมันก็จะเป็นอย่างนี้นะทางไม่ค่อยดีทางไม่ค่อยดีก็ค่อยๆไปที่เว้ยมันมันมันบังคับอยู่ในตัวอยู่แล้วมึงขับไวไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยมึงจะไปขับไวได้ไงไปขับ140 150 160ได้ไงมันบังคับอยู่ในตัวอยู่บ้านบางตะกูบ้านบางตะกูถึงเรื่องบ้านบางตะกูตอนที่พ่อมาหาแกตอนนั้นมาที่นี่แล้วไม่ได้มานี่อีกทีนึงเหรอมีวัดเก่ามันจะมีวัดเก่าตรงนู้นมันเป็นวัดพระนอนวัดใหม่โรงเรียนโรงแรมก็จะอยู่แถวนี้มั้งเนี่ยอยู่แถวนี้นี่อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้รีสอร์ทนี่มั้งรีสอร์ทนี่ไงไอ้โบรีสอร์ทนี่รีสอร์ทนี่บ้านสวนเป็นวิภารีสอร์ทอยู่ตรงนี้อีก200 เมตรเลี้ยวซ้ายวัดเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายว้ายทำประตูน้อยเลยนี่เต็มตู้เลย
ช่วยเขาโบกรถเขามีพนักงานเขาอยู่ไอ้เหี้ย จะมาช่วยกันทำไมแล้วไม่ไปยังไม่ค่อยอยู่ใส่ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมาเจ้าอยู่ใส่เปล่าวันนี้นะ วัน